คุณผู้ฟังคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนเลยเขาจะต้องมีนิสัยแบบไหนครับทำไมในขณะที่คนส่วนใหญ่บ่นถึงโชคชะตาบ่นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ในอีกฟากหนึ่งกลับมีคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคนเหล่านั้นเขามีนิสัยแบบไหนทำไมคนเหล่านั้นถึงสามารถเอาชนะอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ของคุณมาร์ค เรกลอว์ครับคนสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหนในพอดแคสต์เอพิโซดนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของนิสัยและความสำเร็จครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังมาค้นพบความสำเร็จของตัวเองกันครับ You are listening to the Library Podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้ผมนำหนังสือคนสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหนผมขอถามคุณผู้ฟังก่อนคุณผู้ฟังคิดว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยสำหรับคุณผู้ฟังแล้วนิสัยไหนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่าพอถึงตรงนี้ครับคำตอบของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปและคุณผู้ฟังได้นิยามนิสัยของความสำเร็จแล้วหรือยังครับสำหรับบางคนครับอาจจะบอกว่าเป็นความทรหดเป็นความมีวินัยเป็นคนที่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือแม้กระทั่งมีความเป็นผู้นำอะไรก็ได้ครับทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมาก่อนหน้านี้จะเกี่ยวข้องกับนิสัยความสำเร็จทั้งหมดเลยเรื่องของความสำเร็จเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้มีคำตอบตายตัวครับแต่อยู่ที่ว่าเราได้เก็บชั่วโมงบินเราได้เรียนรู้ที่จะเข้าถึงความสำเร็จมากพอแล้วหรือยังสมมุตินะครับสมมติมีคุณผู้ฟังบางคนเดินเข้ามาถามผมว่าเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตต้องทำอย่างไรผมบอกเลยว่าต่อให้ผมจะอ่านหนังสือเป็นร้อยเป็นพันเล่มผมไม่สามารถให้คำตอบได้ภายในระยะเวลาอันสั้นครับเพราะว่าคำตอบมันเยอะมากผมก็จะต้องไปดูว่าวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์กรอบความคิดที่คุณมีตั้งแต่ตอนนั้นอยู่ตรงจุดไหนนี่มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากครับดังนั้นหากมีใครก็ตามมาถามว่าอยากจะประสบความสำเร็จต้องทำอย่างไรผมอาจจะตอบสั้นๆว่าไปเรียนรู้ให้มากขึ้นครับมี growth mindset นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสุดท้ายแล้วเรื่องของการเรียนรู้คือสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตครับและในวันนี้ครับเราจะมาเข้าถึงนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จกันและในวันนี้คุณผู้ฟังก็จะได้ยกระดับชีวิตของตัวเองครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของคุณมาร์ค เรกลอว์นะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้โดยบังเอิญครับคุณแม่ผมส่งมาให้ผมก็เลยอ่านพออ่านไปอ่านมาก็รู้สึกว่าผมอยากจะสรุปให้คุณผู้ฟังเรามาดูกันว่าจุดประสงค์ที่คุณมาร์ค เรกลอว์เนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้คืออะไรคุณมาร์ค เรกลอว์ครับเขาได้เขียนไว้ว่าตลอดระยะเวลาเกือบ25ปีที่เขาได้ศึกษาหลักในการประสบความสำเร็จครับนี่คือแพชชั่นของเขาครับเขาพยายามค้นหาคำตอบว่านิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จมันต้องมีอะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่เขาตอบได้เลยก็คือความสำเร็จของเราครับสามารถวางแผนและสร้างขึ้นมาเองได้คุณผู้ฟังสามารถสร้างความสำเร็จขึ้นมาเองได้ไม่ต้องรอความสำเร็จจากใครเลยครับหากมีใครก็ตามเคลือบแคลงสงสัยว่าสิ่งที่เป็นความสำเร็จจะต้องรอโชคจะต้องรอปาฏิหาริย์เท่านั้นนั่นก็จะเป็นความจริงที่เขาต้องเจอกับอีกคนหนึ่งเชื่อว่าความสำเร็จเป็นสิ่งที่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้นั่นก็จะเป็นความจริงที่เขาเจอความเชื่อครับความเชื่อมั่นเนี่ยแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งหมดเลยเจ้าสิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ยแหละครับควบคุมพวกเราอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ฟังเชื่อมั่นในตัวเองขนาดไหนครับเขาจึงได้เขียนย้ำไว้ในหนังสือเล่มนี้เลยสิ่งที่สำคัญที่สุดของกรอบความคิดที่จะประสบความสำเร็จก็คือความสุขและความสำเร็จในชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณเองคนอื่นไม่เกี่ยวครับเท่านี้ครับนี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งหมดเลยเราจำเป็นมากที่จะต้องมีกรอบความคิดที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองคนอื่นไม่เกี่ยวเอาล่ะครับและหลังจากนี้เราจะมาเข้าถึงนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จกันและผมอยากให้คุณผู้ฟังลองตระหนักดูว่านิสัยใดบ้างที่คุณสามารถสร้างได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนิสัยใดบ้างที่คุณรู้สึกว่านี่แหละจะต้องเป็นคีย์ที่สำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จแน่ๆคุณมีสิทธิ์เลือกครับคุณผู้ฟังสามารถตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จได้แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกครับถ้าคุณไม่เลือกที่จะประสบความสำเร็จจะมีใครก็ตามมาเลือกความล้มเหลวให้กับคุณถ้าถึงตอนนั้นคุณต้องรับให้ได้นะครับนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมพบเจอแล้วมันเป็นกฎที่เป็นความจริงที่เจ็บปวดของชีวิตสุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่เลือกเดี๋ยวจะมีคนมาเลือกให้คุณและหลายครั้งเราจะรู้สึกไม่พอใจเวลามีใครก็ตามมาเลือกผลลัพธ์ให้มาดูนิสัยที่หนึ่งที่เราจะมาพูดถึงกันครับเขียนเรื่องราวของคุณใหม่ครับทำไมต้องเขียนเรื่องราวใหม่
ผมมีเรื่องเล่าหนึ่งอยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังเป็นประสบการณ์ของตัวผมเองผมมีโอกาสได้ยินเรื่องราวหนึ่งครับที่เขาบอกว่าในหนึ่งตระกูลเนี่ยทุกๆตระกูลจะมีเด็กคนหนึ่งที่เอาชนะความยากจนในตระกูลได้ผมได้ยินประโยคนี้แล้วผมรู้สึกขนลุกมากต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่ก็มีต้นทุนระดับหนึ่งแน่นอนผมเกิดมาครบ32นั่นก็คือต้นทุนที่ดีที่สุดในชีวิตของผมแล้วและประโยคในตอนแรกที่ผมได้ยินครับเด็กคนหนึ่งในตระกูลจะต้องเอาชนะความยากจนได้ผมไม่รู้ว่าผมถูกสร้างมาให้เป็นเด็กคนนั้นหรือเปล่าผมไม่รู้เลยครับแต่ผมจะเป็นคนนั้นผมจะเป็นเด็กคนนั้นผมไม่สนใจว่าผมจะสำเร็จหรือล้มเหลวในการที่จะเป็นเด็กคนนั้นแต่ผมตัดสินใจเลือกที่จะเขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเองผมไม่รอโชคชะตาครับเพราะถ้าผมรอผมก็จะต้องรอต่อไปนี่คือประสบการณ์ของผมครับการตัดสินใจในครั้งนั้นคือการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตเลยและคุณผู้ฟังล่ะครับตัดสินใจที่จะเป็นใครคุณได้นิยามเรื่องราวของคุณในอนาคตแล้วหรือยังสุดท้ายแล้วครับคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกใครก็ตามที่คุณผู้ฟังนึกออกเขาไม่ได้เดาอนาคตได้ครับเขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่เขา shape the future ครับเขาสร้างอนาคตพวกเขาเขียนเรื่องราวความสำเร็จในชีวิตของพวกเขาเองสตีฟ จ็อบส์ไม่รู้หรอกครับว่าในอนาคตผู้คนจะมาใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้โทรศัพท์แบบไหนแต่เขากำหนดเลยว่าเนี่ยอนาคต Apple จะต้องเป็นบริษัทนวัตกรรมเปลี่ยนโลกผู้คนจะต้องใช้เทคโนโลยี Apple และสุดท้ายเขาก็ shape the future ออกมาจริงๆครับหรือคุณอีลอน มัสก์ครับเขาไม่รู้หรอกว่าอนาคตมนุษย์จะไปดาวอังคารได้หรือเปล่าเขาไม่รู้ว่าจะมีใครพามนุษย์ไปดาวอังคารหรือไม่เขาก็เลย shape the future ขึ้นมาเองครับเขาก็เลยเขียนเรื่องราวของ SpaceX ขึ้นมาใหม่ SpaceX จะต้องพามนุษยชาติไปบนดาวอังคารให้ได้คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับเขาไม่รอครับเขาไม่เดาอนาคตเขาสร้างขึ้นมาเองเลยเขาเขียนขึ้นมาเองเลยและคุณผู้ฟังก็ทำแบบนั้นได้มันจึงจำเป็นมากว่าทำไมคุณจะต้องเขียนเรื่องราวของตัวเองและที่สำคัญก็คืออย่าให้ใครมาเขียนแทนคุณโดยเด็ดขาดครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่นิสัยข้อที่2ครับต้องบอกก่อนว่านิสัยที่ผมเอามาให้คือนิสัยความสำเร็จหลักๆที่คุณมาร์ค เรกลอว์เขาพยายามเน้นย้ำนะครับนิสัยในข้อนี้ที่ผมจะพูดถึงครับคือวินัยในตัวเองครับพูดอีกอย่างก็คือการบังคับตัวเองผมชอบเรื่องของการมีวินัยในตัวเองมากและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนรู้ว่าการมีวินัยในตัวเองการทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่ผมจะถามคุณผู้ฟังกลับคุณผู้ฟังคิดว่าการมีวินัยในตัวเองเป็นเรื่องยากไหมครับยากใช่ไหมครับในบางช่วงเวลาเนี่ยเรารู้ว่าสิ่งนี้เราควรทำเรารู้มากเลยว่ามันทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์แต่เราไม่มีแรงที่จะทำเรารู้สึกว่าเราไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำหลายครั้งครับหลายคนติดกับดักอยู่ตรงนี้เช่นอะไรการออกกำลังกายอันนี้เป็นเรื่องที่คลาสสิกมากผมเองก็พูดค่อนข้างบ่อยแต่การออกกำลังกายครับในช่วง 3-4 วันแรกเนี่ยจะทำได้ง่ายมากแต่พอเริ่มผ่านไปเดือนหนึ่งผ่านไป2เดือนหลายคนเริ่มท้อมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่การมีวินัยในตัวเองเนี่ยแหละครับคือคีย์ที่สำคัญมากในการที่จะสำเร็จกับอะไรบางเรื่องมันคือการบังคับตัวเองครับสิ่งที่ดึงให้เราลุกขึ้นจากเตียงนอนความมุ่งมั่นทำให้เราเริ่มลงมือทำส่วนการมีวินัยทำให้คุณทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆผมชอบตรงนี้ครับที่คุณมาร์ค เรกลอว์เขาได้เขียนไว้การมีวินัยในตัวเองคือการที่คุณทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำแม้คุณจะไม่อยู่ในอารมณ์ที่อยากทำถ้าคุณฝึกตัวเองถ้าคุณบังคับตัวเองจนเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองคุณจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จในชีวิตได้คุณอาจจะไม่ต้องพึ่งพรสวรรค์เลยคุณอาจจะไม่ต้องพึ่งความฉลาดเลยแต่ถ้าคุณมีความมีวินัยถ้าคุณทำบางสิ่งบางอย่างวันแล้ววันเล่าไม่ใช่ทำเป็นวันไม่ใช่ทำเป็นเดือนแต่ทำเป็นปีๆนั่นแหละครับคือความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตผมชอบเรื่องราวหนึ่งจากหนังสือปรัชญาสโตอิกเรื่องของการบังคับตัวเองครับการบังคับตัวเองครับมันอาจจะฟังดูเป็นอะไรที่ดูยากมาดูกันก่อนว่าทำไมเราจะต้องบังคับตัวเองเรื่องของการออกกำลังกายครับคุณต้องบังคับตัวเองไหมแน่นอนเราจะต้องบังคับตัวเองให้ไปออกกำลังกายการควบคุมอารมณ์การที่จะพยายามเป็นคนที่ใจเย็นเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์คุณก็จะต้องบังคับตัวเองการทำบางสิ่งบางอย่างอย่างมีเป้าหมายอย่างมีวิสัยทัศน์เราก็จำเป็นต้องบังคับตัวเองคำถามก็คือแล้วถ้าเราไม่บังคับตัวเองล่ะสมมตินะครับคุณผู้ฟังถ้าเราไม่บังคับให้ตัวเองดูแลสุขภาพจนถึงวันหนึ่งสุขภาพเราย่ำแย่จนถึงวันหนึ่งหุ่นเราเริ่มไม่ดีตอนนั้นเราจะโดนบังคับครับตอนนั้นสถานการณ์ภายนอกจะบังคับเราแทนคุณผู้ฟังอยากเลือกทางเลือกไหนมากกว่ากันถ้าคุณไม่ควบคุมอารมณ์ถ้าคุณไม่บังคับตัวเองในการควบคุมอารมณ์และคุณไปปล่อยอารมณ์โมโหใส่คนอื่นอีกไม่นานครับผู้คนรอบข้างจะไม่เชื่อใจคุณอีกไม่นานผู้คนรอบข้างก็จะเอาอารมณ์ด้านลบมาใส่ให้คุณด้วยตอนนั้นคุณจะโดนสภาพแวดล้อมภายนอกบังคับครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเรา
ไม่บังคับตัวเองมันจึงเป็นเรื่องสำคัญมากว่าทำไมเราต้องมีวินัยทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความสม่ำเสมอและบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับเป้าหมายความมีวินัยเป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกับความสำเร็จโดยตรงครับผมพาคุณผู้ฟังมาถึงนิสัยข้อที่3ครับจงรับผิดชอบชีวิตของตัวเองผมมั่นใจมากว่าในช่วงปีนี้ที่ผ่านมาผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากทำไมเราจะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเพราะคุณต้องเป็นคนเลือกความสำเร็จของตัวเองครับคุณต้องนิยามความสำเร็จของตัวเองนั่นแหละครับคือเหตุผลที่คุณต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองคุณไบรอันเทซี่ครับเขาได้เขียนไว้ในหนังสือ Self Confidence ไว้ว่าประสิทธิภาพในชีวิตสูงสุดจะเกิดขึ้นเมื่อคุณมีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นล้มเหลวสำเร็จผิดหวังสมหวังคุณคือผู้รับผิดชอบผลลัพธ์เหล่านั้นทั้งหมดครับไม่ใช่คนอื่นสมมุตินะครับคนที่มีกรอบความคิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำงานอยู่แล้วเขาถูกไล่ออกผมเชื่อมากว่าเขาอาจจะรู้สึกโกรธเจ้านายครับแต่เขาจะไม่บ่นเขาจะไม่โทษเจ้านายเขาจะเริ่มหาทางแก้เขาจะเริ่มดูว่าเฮ้ยมีโอกาสอะไรบ้างจากการถูกไล่ออกครั้งนี้เขาสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างคนเดียวที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้คือตัวท่านเองครับไม่ใช่เจ้านายไม่ใช่คู่ชีวิตไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่เพื่อนต่อให้คุณจะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีต้นทุนให้คุณก็ไม่สามารถโทษพ่อแม่ของคุณได้มันควบคุมไม่ได้ครับแล้วเราจะสนใจไปทำไมตัวคุณในตอนนี้มีไอเดียตัวคุณในตอนนี้สามารถพาตัวเองไปเรียนรู้ได้นั่นไม่ใช่ต้นทุนหรอครับนั่นเป็นต้นทุนที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินใดๆตัวตนของคุณความคิดของคุณไอเดียการเรียนรู้นั่นคือทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงมากครับคุณสามารถเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินนี้ได้มากตามที่ต้องการคุณมาร์ค เรกลอว์เขาจึงได้เขียนไว้ว่าเวลาคุณเจอปัญหาแทนที่จะคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อในโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วคุณมีอำนาจดลบันดาลสถานการณ์ต่างๆคุณมีอำนาจในการตัดสินใจคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรซึ่งมันไม่สำคัญเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสำคัญที่ทัศนคติต่อสถานการณ์เหล่านั้นครับและคุณมีสิทธิ์เลือกทัศนคติของตัวเองผมขออนุญาตนำบทเรียนจากหนังสือ Man's Search for Meaning จากดร. วิกเตอร์ ฟรังเคิลนะครับดร. วิกเตอร์ ฟรังเคิลเนี่ยผมขอเรียกเขาว่าคุณฟรังเคิลนะครับเขาเคยเป็นเฉลยสงครามในค่ายกักกันนาซีเยอรมันค่ายกักกันนาซีเยอรมันเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องอธิบายเลยว่ามันโหดร้ายขนาดไหนผมจะอธิบายคร่าวๆให้คุณผู้ฟังนึกภาพออกนะครับหากคุณผู้ฟังเดินเข้าไปในค่ายกักกันนาซีเยอรมันฝั่งซ้ายและขวามือของคุณจะเห็นคนถูกแขวนคออยู่ข้างๆครับนั่นคือนักโทษที่ถูกประหารแล้วเมื่อคุณเข้าไปอยู่ในค่ายครับในช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตหากคุณจำเป็นจะต้องเลือกระหว่างความตายกับการเป็นนักโทษที่อยู่ในค่ายกักกันนั้นบางทีการเลือกความตายอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในทุกๆวันคุณจะถูกใช้แรงงานอย่างหนักคุณจะอยู่ในโหมดที่ง่วงที่สุดหิวที่สุดไร้ซึ่งอิสรภาพมากที่สุดทุกๆวันคุณจะเห็นเพื่อนร่วมชะตาของคุณเนี่ยเดินเข้าไปในห้องรมควันพิษเมื่อหมดประโยชน์นั่นคือค่ายกักกันนาซีเยอรมันแต่คุณหมอวิกเตอร์ อี ฟรังเคิลครับเขาได้บอกไว้ว่าถึงแม้พวกเขาจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือยังมีมนุษย์บางคนสามารถมีอิสรภาพในตัวเองได้เขายังมีความสุขได้เขายังรู้สึกว่าเขามีความหวังในขณะที่โลกภายนอกของเขาไม่มีอิสรภาพเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียวถ้าเป็นคุณผู้ฟังล่ะครับถ้าคุณผู้ฟังจะต้องตกไปเป็นนักโทษในค่ายกักกันนาซีเยอรมันคุณผู้ฟังจะยังมีความหวังอยู่หรือเปล่าอิสรภาพภายในของคุณจะถูกสั่นคลอนไปทั้งหมดเลยหรือไม่สิ่งที่ดร. ฟังเคิลเขาเจอครับเขายังมีอิสรภาพยังมีกลุ่มคนบางคนที่ยังมีความหวังอยู่มันเป็นไปได้อย่างไรคุณหมอฟรังเคิลเขาจึงได้บอกว่าท้ายที่สุดแล้วเราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกมาคุกคามโลกภายในของเราได้หรือไม่แต่เมื่อใดก็ตามหากคนคนนั้นยังรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้คนคนนั้นยังเลือกที่จะมีความหวังเลือกที่จะไม่ให้อิสรภาพภายในของตัวเองถูกสั่นคลอนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนเหล่านั้นก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างสง่างามต่อให้คนเหล่านั้นจะต้องถูกตัดสินให้เดินเข้าไปในห้องรมควันพิษคนเหล่านั้นก็จะเดินเข้าหาความตายอย่างสง่างามครับเมื่อใดก็ตามที่คุณมีอิสรภาพเมื่อใดก็ตามที่คุณรับผิดชอบอิสรภาพในชีวิตของตัวเองแม้แต่ความตายก็ทำอะไรคุณไม่ได้ครับนี่คือบทเรียนที่ล้ำค่ามากจากหนังสือ Man's Search for Meaning นะครับผมขออนุญาตนำส่วนนี้จากหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังครับคนที่เป็นเหยื่อครับคนส่วนใหญ่ในโลกที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเขามักจะเล่นบทบาทเป็นเหยื่อคนที่เป็นเหยื่อมักจะพูดว่า
สิ่งไม่ดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราเป็นเพราะคนอื่นเราเป็นผู้ถูกกระทำเขาจึงได้ตอบกลับไปเลยว่าถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาได้อย่างไรถ้าคุณมาทำงานสายแต่กลับโทษว่าเป็นเพราะรถติดแสดงว่าชาตินี้คุณไม่มีทางมาทำงานตรงเวลาได้เลยจริงหรือไม่อยู่ดีๆปัญหารถติดไม่มีทางหายไปเรากับปาฏิหาริย์แน่นอนการจราจรก็เป็นแบบนี้อยู่ทุกวันคุณจะสายตลอดการถ้าคุณโทษแต่สภาพการภายนอกแต่ถ้าคุณคิดแก้ปัญหาด้วยมุมมองของตัวละครหลักว่าคุณจะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองคุณก็แค่ออกจากบ้านให้เร็วขึ้นคุณอาจจะเตรียมตัวให้ดีกว่าเดิมเท่านั้นเองครับเท่านั้นคุณก็ไม่ไปทำงานสายแล้วครับมันอยู่ที่ว่าคุณจะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองหรือไม่ทุกๆครั้งที่ผมพูดคุยกับใครผมจะดูเลยว่าเขาจะโทษสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่าหากปัญหาเกิดขึ้นแล้วเขาโทษคนอื่นเขาจะสูญเสียความเคารพจากผมไปแน่ๆครับแต่คนที่ผมเคารพมากส่วนใหญ่เขาจะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองไม่สำคัญเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยตัวเองคนแบบนี้คือคนที่ผมศรัทธามากครับคุณผู้ฟังเคยเจอคนแบบนี้ไหมครับคุณได้รับแรงบันดาลใจอะไรจากพวกเขาบ้างหรือไม่ผมพาคุณผู้ฟังมาถึงนิสัยต่อไปครับความเชื่อครับความเชื่อของคุณผู้ฟังคืออะไรครับผมอยากถามคุณผู้ฟังว่าในตอนนี้คุณมีความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองอย่างไรบ้างคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือไม่หรือคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เกิดมามีพรสวรรค์ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยคุณก็เลยจะกลายเป็นคนธรรมดาคุณไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นใครด้วยซ้ำคุณผู้ฟังเชื่อแบบไหนครับข้อนี้ผมจะเน้นย้ำนิดหนึ่งเรื่องของความเชื่อครับกำหนดตัวตนของคุณอยู่ความเชื่อในตอนนี้คือผลลัพธ์ที่คุณจะเจอในอนาคตความเชื่อในตอนนี้มันจับต้องไม่ได้ครับแต่ในอนาคตมันจะเป็นความจริงและคุณจะจับต้องได้แน่ๆผมจึงถามอีกครั้งครับคุณเชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่าคุณวิลเลียมเจมส์ครับครั้งหนึ่งเขากล่าวไว้ว่าจงอย่าใช้ชีวิตภายใต้ความกลัวจงเชื่อว่าชีวิตคุณมีคุณค่ามากที่สุดและความเชื่อนั้นแหละคือความจริงในอนาคตสิ่งหนึ่งที่คุณมาร์คเร็กลอว์เขาได้บอกไว้ครับสิ่งที่คุณเจอในชีวิตทุกอย่างเลยครับตอนนี้สถานการณ์ชีวิตคุณผู้ฟังมีความสุขหรือเปล่าครับเพื่อนรอบข้างความสัมพันธ์รอบตัวงานที่คุณทำให้คุณมีความสุขหรือไม่เขาได้เขียนไว้ว่าสิ่งที่คุณเจอในชีวิตอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นผลสะท้อนมาจากความเชื่อความคิดและความคาดหวังของตัวคุณเองหากในทุกวันนี้คุณผู้ฟังเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกทำไมแต่ละคนพูดจาไม่ดีกับเราแต่ละคนดูถูกเรางานที่ทำก็ไม่ได้ส่งคุณค่าให้กับชีวิตของคุณเลยจริงๆแล้วคุณนั่นแหละครับเป็นต้นเหตุความเชื่อของคุณพาคุณไปเจอสิ่งเหล่านั้นมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากว่าทำไมเราถึงจะต้องทบทวนความเชื่อของตัวเองอยู่เสมอถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะเรียนรู้ให้ตัวเองเติบโตขึ้นความสัมพันธ์รอบข้างของคุณจะเปลี่ยนไปเลยครับคุณจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นคุณจะดึงดูดงานที่คุณทำและมีความสุขมากขึ้นนี่แค่ความเชื่อนะครับเห็นไหมครับความเชื่อเปลี่ยนแปลงความจริงอยู่ตลอดเวลาและอีกอย่างครับความเชื่อเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ครับแม้ว่าความเชื่อของคุณในปัจจุบันอาจจะมาจากปมในวัยเด็กหรือการถูกบ่มเพาะในวัยเด็กผมเองก็มีปมนะครับผมเองในช่วงชีวิตวัยเด็กเนี่ยก็จริงๆผมเชื่อว่าเด็กหลายคนเนี่ยจะมีปมในช่วงวัยเด็กของเราจะรับรู้อะไรมาเยอะมากเราเจอเรื่องที่สะเทือนใจกันมาครั้งสองครั้งในชีวิตผมเองก็มีปมครับผมเองก็มีความเชื่อที่อาจจะทำลายความสำเร็จของผมได้แต่ไม่ว่าอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อเสมอก็คือผมเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นได้ไม่มีใครมาฝังความเชื่อให้เราได้ครับถ้าเราไม่ยินยอมและถ้าหากตอนนี้เรามีความเชื่อที่ไม่เอื้ออำนวยกับความสำเร็จเราก็เปลี่ยนอย่างไรหาความรู้เพิ่มครับอ่านหนังสือที่ดีได้หรือเปล่าเอาตัวเองไปเจอความรู้ของคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นได้หรือไม่เท่านั้นความเชื่อคุณก็เปลี่ยนแล้วครับแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่เรียนรู้ถ้าเราเชื่ออยู่อย่างนั้นแล้วเราก็ไม่พยายามพัฒนาตัวเองเลยความเชื่อจะกลายเป็นความจริงครับโดยเฉพาะความเชื่อในด้านลบถึงตอนนั้นแหละครับความเชื่อจะมาทำร้ายเราในที่สุดเราเปลี่ยนแปลงความเชื่อได้ครับเราควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้หมดเลยผมพาคุณผู้ฟังมาถึงนิสัยนี้ครับจงเรียนรู้วิธีคิดของโทมัสอัลวาเอดิสันครับในข้อนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความล้มเหลวครับผมมีโอกาสได้ทำหนังสือเรื่องของความล้มเหลวไปค่อนข้างเยอะในช่วงปีที่แล้วความล้มเหลวเป็นสิ่งที่คุณผู้ฟังกลัวใช่ไหมครับทำไมเราถึงกลัวหากความล้มเหลวจะพาเราไปสู่ความสำเร็จในอนาคตคุณจะยังกลัวมันหรือไม่ทุกวันนี้ครับเวลาผมอยากจะทำอะไรใหม่ๆผมกลัวครับผมกลัวมากด้วยแต่ผมทำคุณโทมัสอัลวาเอดิสันครับเขาได้บอกไว้ว่าความล้มเหลวที่เขาเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องราวสู่ความสำเร็จทั้งหมดเลยครั้งหนึ่งครับคุณโทมัสอัลวาเอดิสันเขาได้ทำห้องปฏิบัติการขึ้นมาแล้ววันหนึ่งห้องวิจัยของเขาไฟไหม้ทั้งหมดเลยครับ
ไฟไหม้ครับงานวิจัยผลงานต่างๆของเขาถูกไฟไหม้หายไปหมดเลยแต่ในตอนนั้นครับโทมัสอัลวา เอดิสันกลับบอกให้ลูกชายไปเรียกเพื่อนบ้านไปเรียกแม่ของเขามาแล้วก็บอกว่าลูกไปเรียกแม่มาเราจะมาดูดอกไม้ไฟที่ใหญ่ที่สุดกันลูกงงครับเดี๋ยวนะพ่อทำไมพ่อไม่ตกใจอะไรเลยตอนนั้นครับโทมัสอัลวา เอดิสันรู้อยู่แก่ใจครับว่าเนี่ยไฟไหม้โรงงานไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลยสิ่งที่เขาทำได้ก็คือรอให้ไฟมันหายมอดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาสร้างใหม่นั่นคือสิ่งที่เขาควบคุมได้ครับแล้วถ้าหากเป็นเราล่ะสมมติคุณผู้ฟังก่อสร้างโรงงานขึ้นมาโรงงานหนึ่งผลงานของคุณอยู่ในนั้นหมดเลยแต่แล้ววันหนึ่งไฟไหม้คุณจะล้มเลิกหรือเปล่าหรือคุณจะเชื่อว่าเนี่ยไฟไหม้ในครั้งเนี้ยจะต้องเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำครั้งหนึ่งในชีวิตคุณจะเอาเรื่องราวนี้ไปเล่าให้ลูกหลานฟังคุณผู้ฟังจะเลือกมองประสบการณ์แบบไหนครับในหนังสือของคุณนโปเลียนฮิลครับเขาได้เขียนไว้เลยว่าทุกความลำบากทุกความล้มเหลวและทุกความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิตมันจะบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่มีคุณค่าเท่าเทียมหรือมากกว่าเดิมติดมาด้วยเสมอดังนั้นครับความล้มเหลวเป็นการเรียนรู้ที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นทุกความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตทำไมความล้มเหลวจึงทำให้เราเติบโตเพราะว่าความสำเร็จไม่ได้ทำให้เราเติบโตเท่าที่ควรครับความสำเร็จทำให้เรานึกคิดว่าสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นมันถูกต้องแล้วเราเป็นคนเก่งความสำเร็จจึงมักจะสร้างอีโก้ให้เราครับถ้าเราประสบความสำเร็จอย่างเดียวเลยเราไม่ล้มเหลวเลยเราจะมีอีโก้เราจะไม่ฟังใครและท้ายที่สุดเราจะทำลายความสำเร็จของเราเองครับแต่เมื่อใดก็ตามพอเราเจอความล้มเหลวแล้วเรามองว่ามันจะต้องเป็นบันไดมันจะต้องเป็นจุดที่ทำให้เราเติบโตมากขึ้นในชีวิตนี้คุณไม่แพ้แล้วครับคุณชนะทุกอย่างคุณเอาความล้มเหลวเป็นบันไดได้ไม่มีอะไรให้กลัวครับนิสัยข้อนี้ครับเป็นข้อที่หลายท่านอาจจะนึกไม่ถึงหยุดเสพสื่อบ้างก็ดีครับในข้อนี้หลายท่านอาจจะตกใจเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนหน้านี้ครับผมมีโอกาสได้ไปบรรยายให้กับบริษัทแห่งหนึ่งผมคุยกับผู้บริหารครับหนึ่งในสิ่งที่ผู้บริหารเขาเพิ่งมาเจอและเขาให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องของการติดตามข่าวครับเขาบอกเลยว่าตัวเขาเนี่ยไม่ติดตามข่าวเลยเพราะว่าข่าวโดยเฉพาะในโลกโซเชียลในสื่อในโทรทัศน์เป็นข่าวที่ให้แต่พลังด้านลบครับเพราะว่าข่าวด้านลบมันดึงดูดความสนใจข่าวก็คือการตลาดครับเขาต้องการดึงดูดความสนใจและเวลาจากเรายิ่งเราเสพสื่อครับผมเชื่อว่าหากคุณผู้ฟังเปิดโซเชียลมีเดียในตอนเนี้ยคุณอาจจะเจอข่าวด้านลบแล้วคุณก็จะไถไปเรื่อยๆเพราะว่ามันดึงดูดความสนใจของเรามากเลยดังนั้นการที่เราเสพสื่อมากขึ้นมันไม่ได้ทำให้คุณได้รู้อะไรมากขึ้นเลยครับคุณจะถูกดูดพลังไปโดยไม่รู้ตัวในหนังสือเล่มนี้ครับเขาได้เขียนไว้ว่าเรื่องของการเมืองเรื่องที่คุณเสพกันอยู่ทุกวันมีกระบวนการที่เอาภาพเหตุการณ์ต่างๆมาประติดประต่อกันเป็นเรื่องราวมันคือการตลาดมันต้องการกระตุ้นให้เรารู้สึกตอบสนองบางอย่างตามแผนที่พวกเขาได้บงการเอาไว้การเสพสื่อเหล่านั้นไม่มีทางทำให้จิตใจของเราสงบขึ้นเลยแม้แต่น้อยแม้กระทั่งตัวผมเองครับผมไม่ดูข่าวนะครับถ้ามันมีข่าวไหนที่สำคัญจริงๆเดี๋ยวจะมีคนมาบอกผมเองซึ่งไม่ค่อยมีครับข่าวที่สำคัญจริงๆจะมีน้อยมากส่วนใหญ่ข่าวที่เจอในโลกออนไลน์ในทีวีไม่ได้สำคัญกับคุณเลยครับเขาได้ยกตัวอย่างครับการดูโทรทัศน์เป็นกิจกรรมที่สูบพลังของเราไปแบบสุดๆเราเคยรู้สึกสดชื่นหลังจากดูโทรทัศน์หรือเปล่าไม่ครับผมเคยเห็นแต่คนหลับหน้าทีวีดังนั้นจงเลิกเสพข่าวทางโทรทัศน์หรือปิดโทรทัศน์ไปเลยก็ได้ทำไมเราจะต้องเปิดรับเรื่องราวลบๆด้วยเราควรเลิกเสพข่าวต่างๆจากโทรทัศน์และเอาเวลาเหล่านั้นไปทำสิ่งที่เกิดประโยชน์มากกว่าเช่นอะไรออกไปเดินเล่นใช้เวลาอยู่กับครอบครัวหาหนังสือดีๆอ่านจิบกาแฟยังดีกว่าเลยครับเพื่อที่คุณจะได้อยู่กับปัจจุบันหยุดเสพสื่อครับหากเรื่องไหนสำคัญหนังสือตอบโจทย์มากกว่าหรือถ้ามันสำคัญจริงๆเดี๋ยวอีกไม่นานคุณก็จะรู้ในท้ายที่สุดเอาละครับผมมาถึงนิสัยข้อสำคัญข้อต่อไปในข้อนี้ผมจะพูดโดยเฉพาะกับคนไทยครับผมให้คุณผู้ฟังทายว่าคนไทยเนี่ยจุดอ่อนของคนไทยคือเรื่องอะไรคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าเวลาคนไทยไหมครับผมเองก็จริงๆมีเพื่อนต่างประเทศอยู่ความแตกต่างก็คือเวลาผมนัดเพื่อนต่างประเทศเนี่ยเขาจะมาตรงเวลามากเขาจะมาก่อนผมจะต้องมาก่อนเขาเนี่ยประมาณ 10-15 นาทีแต่ถ้าเป็นคนไทยครับรู้กันใช่ไหมครับว่าเวลาคนไทยเนี่ยทำไมคนไทยถึงมาสายคนไทยเป็นคนชิวๆใช่ไหมครับแต่นั่นเป็นจุดอ่อนของเรามากถ้าสมมติผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านทำงานกับเพื่อนต่างประเทศเราจะรับรู้เลยว่าเนี่ยถ้าเราทำงานกับคนต่างประเทศโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกหรือญี่ปุ่นถ้าไปสายคือเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยดังนั้นหัดมาถึงก่อน10 นาทีครับก่อนเวลานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
ไม่สำคัญเลยว่าจะเป็นนัดที่สำคัญหรือไม่สำคัญเพราะระหว่างปล่อยให้คนคนหนึ่งต้องรอเราครับคนคนนั้นจะใช้เวลาคุ้นคิดแต่ข้อด้อยที่เรามีเพราะการตรงต่อเวลาสะท้อนถึงการมีวินัยและการให้เกียรติผู้อื่นครับมันคือการให้เกียรติเวลาผู้อื่นถ้าคุณเป็นคนไม่ตรงต่อเวลาแม้คุณจะเป็นคนที่นิสัยดีที่สุดในโลกคนอื่นก็จะรู้สึกรังเกียจคุณในที่สุดและผมบอกเลยว่านิสัยการเป็นคนตรงต่อเวลาจะทำให้ตัวคุณผู้ฟังมีเสน่ห์มากขึ้นมันจะทำให้คุณให้คุณค่ากับเวลาของผู้อื่นและท้ายที่สุดคุณจะให้คุณค่ากับเวลาของตัวเองด้วยครับลองเป็นคนตรงเวลาดูและลองประเมินดูว่าคุ้มค่าหรือไม่ที่จะบ่มเพาะอุปนิสัยนี้ให้กับตัวเองผมโชคดีมากครับที่รู้จักสร้างนิสัยนี้ตอนเด็กๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ผมบอกเลยว่านิสัยเล็กๆนี้สำคัญมากจงตรงต่อเวลาครับผมพาคุณผู้ฟังมาถึงข้อสุดท้ายครับในข้อนี้เราจะมาตระหนักถึงเรื่องของการฟังกันพูดให้น้อยลงฟังให้มากขึ้นทำไมเราถึงต้องฟังให้มากขึ้นในขณะที่การฟังเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคุณผู้ฟังครับการฟังเพื่อที่จะเข้าใจยากกว่าการพูดเพราะมนุษย์ครับธรรมชาติของมนุษย์อยากที่จะเป็นคนฉลาดมนุษย์จึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่พูดเยอะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ผู้นั้นสามารถฟังในสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพูดอย่างตั้งใจได้มนุษย์ที่มีทักษะการฟังคนนั้นคือคนมีปัญญาครับเขาคือมนุษย์ที่มีวิวัฒนาการสูงกว่าคนอื่นคนฟังเก่งคือคนเก่งครับคนฟังเก่งคือคนที่น่าคบหามากที่สุดเขาได้เขียนไว้ในหนังสือครับเมื่อคนพูดจงตั้งใจฟังอย่างเต็มที่เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ฟังครับเพราะคนส่วนใหญ่ที่คุณผู้ฟังเจอในชีวิตเขาไม่ได้ฟังเพื่อทำความเข้าใจแต่ฟังเพื่อตอบโต้ผมมีโอกาสได้ไปเจอกับผู้คนค่อนข้างเยอะครับในช่วงหลังๆเพราะว่าไปงานบรรยายค่อนข้างบ่อยหนึ่งในสิ่งที่ผมเจอเลยก็คือผู้บริหารที่ผมรู้สึกศรัทธาครับเขาจะพูดน้อยมากเขาจะฟังครับเขาจะฟังสิ่งที่เราพูดและเราก็พยายามฟังในสิ่งที่เขาพูดผู้บริหารกลุ่มนี้คือคนที่ผมเชื่อมั่นครับทั้งๆที่เขาแทบไม่ได้พูดอะไรเลยแต่เราเข้าใจกันเรื่องของการฟังจึงเป็นทักษะที่สำคัญครับคนที่มีความเป็นผู้นำเขาจะเรียนรู้ทักษะนี้และเขาจะให้ความสำคัญกับทักษะนี้สูงที่สุดครับอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัววัดนะครับเวลาคุณผู้ฟังฟังใครเนี่ยถ้าคุณคิดซักซ้อมในใจว่าคุณกำลังจะพูดอะไรต่อนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้ฟังครับดังนั้นเวลาเราจะต้องฟังใครอย่าได้พูดขัดให้ฟังจนกว่าผู้พูดจะพูดจบต่อให้ระหว่างนั้นคุณรู้สึกว่าคุณมีคำพูดที่อยากจะพูดออกไปคุณก็จำเป็นที่จะต้องฟังให้จบครับบางครั้งมันไม่ง่ายครับเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะเข้าใจเองว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะพูดอะไรแต่เขายังพูดไม่จบเราเผลอพูดแทรกนั่นเป็นเรื่องที่ต้องระวังครับผมเองยังเคยพลาดตรงนี้เลยแต่พอเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆครับผมจะรอให้อีกฝ่ายพูดให้จบเลยต่อให้เขาจะพูดยาวขนาดไหนผมจะรอให้เขาพูดให้จบมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากครับแต่ผลลัพธ์มันดีมากเช่นกันโดยเฉพาะในที่ประชุมครับหากคุณต้องการเสนอแนะอะไรก็ตามคุณก็จำเป็นจะต้องขออนุญาตก่อนอาจจะเป็นการยกมือก็ได้หรือบางทีครับเวลามีใครมาปรึกษาคุณผู้ฟังสามารถปล่อยให้เขาพูดได้เลยครับเพราะส่วนใหญ่คำตอบที่เขาเจอจะอยู่ในสิ่งที่เขาพูดครับคุณอาจจะไม่ได้พูดอะไรเลยเขาอาจจะพบคำตอบนั่นคือเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนถ้าผู้พูดรู้สึกว่าคุณฟังสิ่งที่เขาพูดอย่างตั้งใจจะทำให้คุณภาพของการสนทนาและความสัมพันธ์ดีขึ้นครับดังนั้นจงเป็นผู้ฟังที่ดีครับสุดท้ายนะครับเรื่องราวในวันนี้ที่ผมเอามาสรุปให้เป็นพอดแคสต์เอพิโซดนี้เกี่ยวกับเรื่องของนิสัยความสำเร็จจากหนังสือเล่มนี้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราครับเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางบวกหรือลบคุณสามารถเลือกได้คุณต้องเลือกที่จะเปลี่ยนเพราะถ้าคุณไม่เลือกเดี๋ยวจะมีใครก็ตามมาเลือกให้คุณจงเริ่มที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองคุณเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ไม่สำคัญเลยว่าคุณจะมีสภาพแวดล้อมแบบใดในตอนแรกใช้ชีวิตเพื่อตัวเองตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้ลูกโตครับไม่ต้องรอให้โครงการใหม่ที่รับผิดชอบสำเร็จไม่ต้องรอบ้านหลังใหญ่ไม่ต้องรอรถคันใหม่ไม่ต้องรองานใหม่ที่ดีกว่านี้อย่าเป็นคนที่พูดว่าไม่มีเวลาครับเพราะถ้าคุณพูดว่าไม่มีเวลาคุณก็จะไม่มีเวลาจริงๆถ้าคุณพูดว่าคุณไม่มีเงินคุณผู้ฟังคิดว่าคุณจะเจออะไรครับใช่ครับคุณก็จะไม่มีเงินดังนั้นครับใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่เมื่อคุณมีความฝันเขียนมันลงไปต่อให้คุณจะไปทำอะไรสักอย่างแล้วมันล้มเหลวนั่นแหละครับเป็นเรื่องที่ดีความล้มเหลวเป็นเพียงข้อมูลป้อนกลับที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ปัญหาเป็นโอกาสในการพัฒนาชีวิตลงมือทำกับสิ่งที่คุณต้องทำอย่าได้ผัดวันประกันพรุ่งหากวันนี้คุณผัดวันประกันพรุ่งคุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่าวันพรุ่งนี้คุณจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งอีกลงมือทำสิ่งที่คุณต้องการทำคุณเปาโล คูเอโลครับเขาได้กล่าวไว้ว่ามันจะมีสักวันหนึ่งที่คุณตื่นมาแล้วตระหนักว่าคุณไม่มีเวลาทำสิ่งที่อยากทำในโลกนี้อีกต่อไปแล้วเมื่อถึงวันนั้น
มันจะกลายเป็นวันที่คุณเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิตอย่าลืมนะครับในงานวิจัยหลายครั้งที่เขาไปถามคนที่ใกล้จะจบชีวิตสิ่งที่พวกเขาเสียใจมากที่สุดก็คือเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการทำเขากลับมานั่งเสียดายในตอนนั้นคุณผู้ฟังจะไม่เสียดายครับคุณผู้ฟังจะทำในสิ่งที่คุณอยากทำคุณจะไม่เป็นคนที่มานั่งเสียดายกับสิ่งที่คุณอยากทำแต่ไม่ทำเด็ดขาดและผมขอส่งต่อแรงบันดาลใจเหล่านั้นให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ครับนี่ก็เป็นบทเรียนหลักๆจากหนังสือคนสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหนที่ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟังนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้กรอบความคิดของความสำเร็จไปค่อนข้างเยอะเลยผมเชื่อมากว่าถ้าคุณผู้ฟังฟัง The Library Podcast มาตั้งแต่แรกๆชีวิตหลายท่านเปลี่ยนนะครับชีวิตผมก็เปลี่ยนเช่นกันเพราะสุดท้ายแล้วผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับอิสรภาพและความสำเร็จของคุณผู้ฟังทุกท่านนั่นคือความสำเร็จของผมเช่นกันนั่นคือสิ่งที่ The Library Learn ได้ตั้งขึ้นมาครับอิสรภาพเกิดขึ้นจากความรู้และวิธีการเรียนรู้จนถึงวันนี้เราเห็นแล้วว่าความรู้สำคัญขนาดไหนผมมีคำถามหนึ่งอยากจะมาถามคุณผู้ฟังเล่นๆหากผมเดินไปที่หน้าบ้านคุณผู้ฟังผมถือถุงไป2ใบถุงใบที่1ใส่เงิน10 ล้านและผมก็วางไว้ถุงใบที่2ใส่ความรู้ครับแล้วก็วางไว้เป็นความรู้ไว้ใช้หาเงิน10 ล้านคุณผู้ฟังจะเลือกอะไรครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะนำหนังสือที่เป็นต้นแบบเรื่องราวที่ผมเล่าไปเมื่อกี้มาเล่าให้คุณผู้ฟังนะครับแต่เป็นบทเรียนที่สำคัญมากและในวันนี้ครับก็ขอขอบคุณมากหากท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณและก็เป็นเกียรติมากครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาส่วนลดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเช่นกันและในวันนี้ครับขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆที่มาเรียนรู้ด้วยกันทีมงาน The Library และตัวผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านครับสวัสดีครับ